ายใต้ม่านควันสีขาวที่ลอยฟุ้งอยู่ครับซ่อนเอาไว้ด้วยความลับแห่งรสชาติที่น่าอภิรมย์นี่คือเรื่องราวของวัตถุดิบที่อยู่คู่ครัวไทยและสายน้ำของคนไทยมาช้านานครับจากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษที่รมควันเพียงเพื่อยื้อเวลาให้เสบียงอยู่รอดพ้นวันสู่ตอนนี้ครับวันนี้การถนอมอาหารกลายเป็นศิลปะแห่งการดึงเสน่ห์เปลี่ยนปลาธรรมดาให้กลายเป็นวัตถุดิบชั้นเลิศที่สาดซัดความหอมฟุ้งลงไปในหลากหลายจานอาหารของไทยนี่คือกระบวนการปรุงแต่งที่อาศัยหลักธรรมชาติอย่างแท้จริงครับทั้งดินน้ำลมไฟพัดพาเอาความหอมครับเปลี่ยนรูปของปลาธรรมดาให้กลายเป็นปลารมควันคำโบราณเขาว่ากันว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวแต่สำหรับที่นี่ครับอยุธยาวันนี้เรามากันผมขอเปลี่ยนคำขวัญใหม่เป็นในน้ำมีปลาในนามีควันครับควันที่เห็นนี้ไม่ใช่ไฟไหม้ครับคือคลุ้งไปทั้งหมู่บ้านเนี่ยแต่มาจากกาบมะพร้าวที่กำลังเผาไหม้อย่างช้าๆในเตารมควันขนาดยักษ์บนตะแกรงกว้างใหญ่คือปลาที่ถูกควักไส้แล้วล้างสะอาดเหลือไว้เพียงเนื้อแล้วก็โครงกระดูกก็คือก้างปลานั่นแหละนอนเรียงรายกันแน่นขนาดครับกลิ่นหอมจากเปลวไฟและก็ควันจะลอยขึ้นไปโอบกอดตัวปลาครับค่อยๆไล่น้ำออกทีละนิดให้เนื้อปลาแห้งลงจากความร้อนจนเปลี่ยนสภาพกลายเป็นปลารมควันสีเหลืองทองอย่างที่เราเห็นนี้ครับดูเหมือนง่ายไหมครับแต่เชื่อไหมว่ากระบวนการเปลี่ยนปลาสดให้กลายเป็นปลาสวยๆแบบนี้ต้องใช้เวลาเฝ้าเตากันถึง3 วัน 3 คืนเต็มๆเพื่อแลกกับการยืดอายุไขให้ปลาเหล่านี้สามารถเก็บไว้กินได้ยาวนานไปอีกครึ่งปีนี่คือความอดทนที่แลกมาเพื่อความอร่อยครับเราอยู่กันกับพี่ปุ้ยครับคุณลูกสาวนะแล้วก็คุณแม่อันนี้คุณแม่ขวัญยืนก็ทำปลารมควันกันมานานแล้ว20 ปีขึ้นใช่พร้อมกับเหล่าญาติพี่น้องทีมงานนะครับมาช่วยกันทำปลารมควันมาช่วยกันตั้งแต่ควักไส้ล้างไส้เตรียมตากนี่พี่คนนี้เอาไปรมควันจนกระทั่งจัดจำหน่ายต่างๆซึ่งถอยภาพออกมาชุมชนนี้ทั้งซอยเขาย่างกันเยอะแยะแล้วก็อยากย่างมั่งเรียกได้ว่าเป็นซอยแห่งการทำปลารมควันก็ว่าได้มันอยู่กับบ้านดีไม่ต้องไปแบบขึ้นรถแบบนั้นมันละลายนะจริงครับคุณแม่คือคุณแม่เล่าให้เราฟังว่าเมื่อก่อนขายผักต้องมีการขึ้นรถเดินทางไปกรุงเทพอะไรแบบนี้เดินทางตลอดพอเปลี่ยนมาทำปลารมควันก็คือตื่นมาก็ทำงานที่บ้านได้เลยก็เห็นก็ทำมาทุกวันเงี้ยแล้วก็ลองทำดูเรียนรู้เองดีกว่าปลารมควันที่เกิดขึ้นที่นี่ทั้งหมดคือปลาน้ำจืดครับไม่ว่าจะเป็นปลาช่อนมีปลาเนื้ออ่อนปลาสวายแล้วก็ปลากดถ้าเป็นปลาสวายมาพอเขามาลงปุ๊บเราก็จะลงอัดน้ำแข็งแช่ไว้ในถังก่อนใช่ไหมคะแล้วพอเช้ามืดกลางคืนพี่เขาก็จะมาแร่เสร็จล้างส่องน้ำแล้วเราก็จะมาขดแบบนี้แล้วก็ขึ้นเรียงบนขาตากพึ่งแดดให้แห้งค่ะแล้วก็ค่อยเอาเข้าเตาในขณะที่ทีมงานกำลังเอ่ยปากชมครับโอ้โหสุดยอดมากจับปลาขึ้นมาเองสั่งมาจากตลาดปลาค่ะตลาดปลาสดโอเคจริงคือต่อให้ผมขายแคปหมูผมก็ไม่จำเป็นต้องล้มหมูเองนะซื้อจากตลาดได้ก่อนที่เราจะมารู้กันว่าการรมควันปลาจนได้ผลลัพธ์แบบนี้นั้นจนไปทำเป็นอาหารได้แบบนี้นั้นก่อนอื่นเลยปลารมควันกับปลาแดดเดียวต่างกันยังไงก่อน
บางคนอาจจะสับสนได้ครับเวลาเห็นปลาสีเข้มแห้งๆแบบเนี้ยไอปลาแดดเดียวกับปลารมควันตกลงมันอันเดียวกันไหมวันนี้เราจะมาแยกความต่างให้ดูกันครับเริ่มที่ปลาแดดเดียวก่อนมันคือ sun dry คีย์หลักที่เกิดขึ้นก็คือมัน dehydrate ครับหรือว่าลดความชื้นลงจากการตากแดดแต่เราจะไม่ได้ตากจนมันแห้งสนิทครับเราต้องการแค่ผิวเนี่ยมันเซ็ตตัวโดนน้ำมันร้อนๆตอนทอดผิวจะกรอบฟูครับแต่เนื้อข้างในเนี่ยยังคงมีความชื้นอยู่รสเค็มของมันจะเข้มข้นครับเพราะใช้เกลือเยอะโดยที่เกลือเองก็จะเป็นตัวที่ช่วยดึงน้ำออกไปด้วยแหละนอกจากแดดนี่คือเสน่ห์ของปลาแดดเดียวคือรสชาติส่วนปลาลมควันอันนี้คือ smoke fish ครับต่างตรงๆก็คือมีควันเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือรมควันนั่นแหละมันแห้งจากการรมควันอยู่หลายวันครับและแห้งสนิทมากกว่าปลาแดดเดียวมากๆกลิ่นก็จะเข้าไปจับในไขมันในโปรตีนในเนื้อปลาครับเพราะฉะนั้นจุดเด่นของมันก็คือมีกลิ่นที่หอมซับซ้อนกว่าปลาแดดเดียวนั่นเองครับซึ่งไม่ได้มีการเติมเกลือเพื่อเพิ่มรสชาติเค็มแต่อย่างใดครับปลาแดดเดียวเนี่ยทอดกินอร่อยสุดๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็นปลารมควันครับเหมาะกับการใช้ในอาหารที่หลากหลายเพิ่มทั้งกลิ่นทั้งรสอูมามิเบาๆไม่ว่าจะเป็นเมนูต้มเมนูยำแบบเนี้ยเข้าเลยบ้านหลังนี้ครับใช้วิธีการทำงานเป็นทีมจะมีการแบ่งสเตชันในการทำปลารมควันครับสเตชันผ่าท้องสเตชันควักไส้สเตชันล้างสเตชันพับหางสเตชันตากแล้วก็สเตชันรมควันครับมาเริ่มกันที่มุมแรกครับก็คือได้ปลามาแล้วขั้นตอนแรกก็คือทุบหัวผ่าตัวครับผ่าท้องเอาไส้ออกเพราะว่าไส้เนี่ยคือแหล่งที่มีการสะสมของแบคทีเรียตัวที่ไม่ดีเยอะที่สุดครับขั้นตอนนี้ก็เลยถือเป็นการกำจัดโอกาสในการเกิดเชื้อที่ไม่ดีเป็นขั้นตอนแรกครับก็จะโยนไปอีกกระมังหนึ่งซึ่งก็จะเปิดน้ำไหลไว้ตลอดเวลานะครับพี่อีกท่านหนึ่งก็จะเป็นคนขัดล้างปลาตัวนี้ให้สะอาดมากขึ้นเราจะสังเกตเห็นว่าเลือดมันนองใช่ไหมครับเขาจะทำการเปลี่ยนน้ำไปเรื่อยๆครับเติมน้ำขึ้นกระมังใหม่ล้างไปเรื่อยๆก่อนจะส่งไปสู่สเตชันต่อไปซึ่งก็คือการพับหางปลาครับก็จะเป็นการขึ้นรูปทรงให้ปลาเนี่ยเอาหางสอดเข้าไปที่หัวโค้งงอแบบนี้เพื่อจะนำไปตากครับซึ่งก่อนจะนำไปตากนั้นก็จะต้องมีการล้างน้ำอีก1 รอบเหมือนกันเพื่อชำระล้างสิ่งสกปรกให้ได้มากที่สุดครับจากนั้นครับเขาก็จะเอานำไปตากบนข่าครับเขาเรียกสิ่งนี้ว่าข่าก็คือเป็นโครงเหล็กทำมาสำหรับตากปลาโดยเฉพาะมันต้องเป็นเหล็กเพราะว่ามันต้องโดนความร้อนนานเข้าไปสู่การรมควันนะครับครึ่งวันเข้าเตาครึ่งวันประมาณเที่ยงพอจะเข้าเตาแต่พี่เขาจะมากันตั้งแต่ตี 1 ตี 2เนี่ยค่ะดูเผินๆครับขั้นตอนการล้างและก็ผึ่งลมตากแดดนี้อาจจะดูสบายๆครับเหมือนกับเป็นวิธีที่เขาทำมากันตั้งนานแล้วแต่ในมุมมองที่เราจะมองลึกไปกว่านั้นนี่คือช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดครับเพราะทันทีที่ปลามันตายอุณหภูมิในร่างกายของมันสูงขึ้นครับนี่คือสัญญาณเริ่มเกมของจุลินทรีย์2 กลุ่มครับที่จ้องจะเล่นงานเนื้อปลาของเรากลุ่มแรกก็คือพวกที่เปิดเผยตัวอย่างง่ายดายครับ Food Spoilage Microorganism หรือว่าเชื้อจุลินทรีย์ที่ทำให้อาหารเนี่ยเสื่อมเสียพวกนี้จะทำงานชัดเจนครับถ้าเกิดว่ามันชนะขึ้นมาเนี่ยเนื้อปลาจะเละมีเมือกมีสีเขียวคล้ำครับส่งกลิ่นเหม็นเน่าคือเตือนว่าอย่ากินนะอันนี้พวกแรกแต่ที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือกลุ่มที่2ครับกลุ่มที่เรียกว่า Food Pathogens หรือว่าเชื้อก่อโรคพวกนี้คือนักฆ่าไร้เงาครับที่มันจะไม่เปลี่ยนสีไม่เปลี่ยนกลิ่นปลายังดูสวยงามปกติแต่ถ้าเกิดว่าเผลอกินเข้าไปพิษของมันจะเล่นงานระบบทางเดินอาหารทำให้เราท้องเสียรุนแรงได้สิ่งที่จะทำให้เราเอาชนะพวกมันได้ครับซึ่งพี่ๆทุกคนก็ทำอยู่แล้วคือเรื่องของเวลาครับสิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงก็คือเมื่อเวลาเดินไปข้างหน้าครับแบคทีเรียก็จะเติบโตขึ้นตามกาลเวลานี่คือกราฟที่เรียกว่า Bacteria Growth Cycle ครับหรือว่าแสดงผลการเติบโตของแบคทีเรียมันจะมีช่วงแรกที่เรียกว่า lag phase
ช่วงนี้คือแบคทีเรียยังไม่ได้เติบโตแบบทวีคูณครับมันเป็นช่วงที่แบคทีเรียเนี่ยปรับตัวไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียดีหรือแบคทีเรียร้ายก็ตามนะครับระยะเวลาขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นรอบตัวของมันครับว่ามีปัจจัยอะไรเกื้อหนุนบ้างครั้นเมื่อแบคทีเรียปรับตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับมันจะเข้าสู่ระยะที่2ก็คือล็อกเฟสจังหวะนี้จะมีการเติบโตแบบทวีคูณเลย2ไป4 4ไป8 8ไป16 32 64 128แล้วในฐานะที่เราเป็นคนที่ต้องหมักดองหรือว่าถนอมอาหารครับเราก็จะต้องสร้างสภาวะให้เกิดการลำเอียงไปเกื้อหนุนแบคทีเรียดีให้เติบโตได้ดีกว่าแบคทีเรียเลวนั่นเองครับและสิ่งที่เกิดขึ้นณวันที่ไปถ่ายทำจริงที่เราเห็นก็คือจริงๆตากแดดใช้เวลาไม่เกินชั่วโมงกว่าเท่านั้นเองครับ2 ชั่วโมงก็จะเอาเข้าสู่ขั้นตอนของการรมควันในการรมควันนั้นครับเราใช้กาบมะพร้าวและก็ขี้เลื่อยเป็นเชื้อเพลิงหลักครับบ้านที่ทำปลารมควันก็ต้องมีการสต็อกเอาขี้เลื่อยกับกาบมะพร้าวเนี่ยเก็บไว้ในโรงเก็บทีนี้ข้างๆติดกันเลยก็คือโรงรมควันครับซึ่งก็จะถูกคัสตอมเมดหรือว่าทำขึ้นมาเองเป็นปล่องเข้าไปเรียงรายราวกับว่าเป็นนึกถึงห้องแถวห้องเช่าครับด้านล่างคือพื้นเลยที่ใส่เชื้อเพลิงในการเผาไหม้ด้านข้างจะสังเกตว่าจะมีร่องที่ทำเอาไว้เป็นชั้นเพื่อใช้สำหรับเสียบตะแกรงตากปลาเข้าไปได้ครับโดยใน1ห้องรมควันเนี่ยก็จะมีหลายชั้นเลยในที่นี้ก็คือมี5ชั้นใส่ปลาได้5ข่านั่นเองด้านล่างสุดของเตาครับจะถูกรองด้วยถ่านก้อนครับซึ่งชั้นต่อมาก็จะเป็นขี้เลื่อยก่อนครับจากนั้นครับลำดับต่อมาก็จะเป็นกาบมะพร้าวครับเพื่อจุดไฟแล้วทีนี้จากนั้นครับเผาเลยแต่รอไว้ก่อนครับยังไม่ได้เอาปลาเข้าไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดตอนนี้เนี่ยเอาเข้าไปเลยอุณหภูมิจะสูงเกินครับปลามันจะกรอบเกรียมจนไหม้นะครับแทนที่จะเป็นปลาลมควันมันจะกลายเป็นปลาที่ย่างจนไหม้เขาก็จะต้องรอให้ไฟมันมอดลงซะก่อนครับเหลือไว้เพียงแต่ควันเยอะๆครับจากนั้นครับปลาที่ตากแดดเอาไว้แล้วทีละชั้นทยอยเอาเข้ารมควันครับรมควันเป็นเวลา3 วันและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นความว้าวที่อยากจะเอากลับมาพูดซ้ำก็คือมันไม่เหมือนกับปลาเค็มหรือว่าปลาแดดเดียวตรงที่ไม่มีการหมักเกลือเข้าไปครับนี่คือความว้าวของปลารมควันที่ในเมื่อไม่มีเกลือมาช่วยไล่น้ำแล้วเอ๊ะทำไมปลาถึงอยู่รอดมาได้3 วันโดยไม่เน่าคำตอบคือการเล่นเกมกับการควบคุมอุณหภูมิและก็เคมีล้วนๆครับลองจินตนาการกันดูครับว่าปลาสดๆอยู่ในเตา 2-3 วันถ้าไฟแรงไปปลาไหม้ถ้าไฟอ่อนไปแบคทีเรียยิ้มหวานเติบโตง่ายเพราะอุณหภูมิอุ่นๆน่ะคือสวรรค์ของเชื้อโรคใช่ไหมล่ะครับแต่ปราชญ์ชาวบ้านเขาเซียนกันมานานแล้วเขาคุมอุณหภูมิให้อยู่ในโซนที่ร้อนพอที่จะฆ่าเชื้อแต่ไม่ร้อนจนปลาสุกทันทีความร้อนในระดับนี้จะค่อยๆบีบไล่น้ำออกจากเซลล์ปลาอย่างต่อเนื่องครับเมื่อน้ำระเหยออกไปเรื่อยๆแบคทีเรียก็ขาดน้ำตายนี่คือเทคนิคที่ตรงไปตรงมาอย่าง dehydration หรือการดึงน้ำออกจากความร้อนระยะยาวครับซึ่งแน่นอนว่าความแห้งอย่างเดียวยังไม่พอสำหรับการที่ทำให้มันเนี่ยกลายเป็นปลารมควันพระเอกของเราในวันนี้ไม่ใช่เกลือแต่คือควันครับควันในกาบมะพร้าวมีสารเคมีธรรมชาติกลุ่มที่เรียกว่าฟีนอลมันจะทำหน้าที่2 อย่างครับ1คือเป็นสารกันบูดตามธรรมชาติฆ่าเชื้อราที่ผิวแล้วก็2มันคือน้ำหอมครับฟีนอลคือตัวการที่ทำให้กลิ่นสโมกี้ก็คือกลิ่นรมควันเนี่ยมันหอมหวนชวนหิวในแบบที่ไม่มีเครื่องปรุงตัวไหนจะเรียนแบบได้ครับมันต้องมาจากการรมควันเท่านั้น
แล้วสีเหลืองทองอร่ามสวยงามนี้มาจากไหนมันไม่ได้เกิดจากซอสมันคือปฏิกิริยาทางเคมีที่นักกินทั่วโลกหลงรักครับอย่างแรกก็คือเมลยาร์ด reaction จะออกเสียงไมลาดเมลยาร์ดอะไรก็แล้วแต่คือเข้าใจกันว่าคืออันเนี้ยเมื่อโปรตีนในเนื้อปลาเจอกับความร้อนครับมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทำให้เนื้อเนี่ยมันแน่นขึ้นหนึบขึ้นไอ้ตรงนี้เรียกว่าโปรตีน denaturation แล้วก็เปลี่ยนให้มันกลายเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆอีกตัวช่วยหนึ่งที่เป็นสำคัญเหมือนกันคือสารกลุ่มที่เรียกว่าคาร์บอนิลครับสารสิ่งนี้มากับควันมันทำหน้าที่เหมือนการทาแลกเกอร์ธรรมชาติแต่ไม่ใช่แลกเกอร์และของกินทาไม่ได้อยู่แล้วแต่มันทำให้ปลาเนี่ยโปรตีนในปลาเนี่ยถูกเคลือบครับจนกลายเป็นสีน้ำตาลแดงเข้มเป็นเงาประกายแบบนี้เลยเปรียบเปรยว่าเหมือนเคลือบแลกเกอร์เลยถ้าว่าเราย่างแห้งไปเขาก็จะเก็บได้นานเก็บนานได้เก็บได้เป็นเดือนเลยครับเพราะเราจะย่างแห้งแบบแห้งสนิทสรุปแล้วปลาลมควันชนิดนี้ไม่ได้ปรุงแต่งด้วยเครื่องปรุงรสครับมันเจ๋งตรงนี้แต่ถูกปรุงแต่งด้วยความร้อนและก็ควันไฟจนได้รสสัมผัสที่แน่นหนึบหอมและเก็บรักษาไว้กินได้นานเป็นพิเศษและจะอยู่ในเตาประมาณ2 วัน 2-3 วันกว่าจะแห้งเราต้องย่างให้แห้งสนิทถ้าขนาดเล็กนี้ก็แห้งไวแต่ถ้าตัวใหญ่ก็ยืดเวลาไปอีก3 วันอยู่อย่างนี้ไปตลอดเลยหรือเปล่าครับคำตอบก็คือไม่3 วันไม่ได้อยู่อย่างนี้ตลอดครับจะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนสับไอตัวชั้นของข่าที่เสียบเข้าไปเนี่ยอันไหนที่มันอยู่ใกล้ไฟเลื่อนขึ้นมาข้างบนอันไหนที่อยู่ห่างก็คือไล่ถัดลงมามันจะเป็นการเฉลี่ยครับให้ความร้อนโดนปลาอย่างทั่วถึงนั่นเองเพราะฉะนั้นไอการดึงน้ำตรงนี้ก็เลยจะเกิดขึ้นใกล้เคียงกันมากที่สุดแล้วก็จะได้เป็นปลารมควันแห้งๆแบบนี้ที่ไม่ปรุงแต่งเคมีเพิ่มเติมอะไรเลยครับมันประมาณ4 โลลงโล4 โลปลาสดได้1เดียว4 โลปลาสดพอแห้งมาแล้วเหลือประมาณ1 โลส่งขายออกไปทั้งในท้องถิ่นแล้วก็ทั่วประเทศขายส่งถ้าเป็นปลาสวายตอนนี้จะส่งขึ้นเชียงใหม่ค่ะส่วนปลาช่อนก็ขายส่งเหมือนกันปลาช่อนก็ขายส่งทั่วเนื้ออ่อนมันเป็นปลาแพงเนื้ออ่อนมันเป็นที่ร้านอาหารเขาใช้ใช่ไหมระดับจะขึ้นพันขึ้นโลนึงราคาปลาสดแพงปลาช่อนก็อยู่500มีอันเนี้ยย่อมเยาวหน่อยปลาสวายแห้งแล้วจะอยู่ที่100 กว่าบาทค่ะเหมาะกับการเอามาทำเป็นเมนูต่างๆครับถามไอเดียดีกว่าครับทำเมนูอะไรดีครับทำเป็นต้มโค้งค่ะต้มโค้งปลาย่างแล้วก็แกงเลียงปลาย่างแล้วก็เป็นยำปลากรอบยำปลาแห้งเงี้ยค่ะจัดไปเริ่มด้วยเมนูแรกก่อนเลยเอาตามนี้เลยต้มโค้งปลาสวายรมควันปลาสวายเนี่ยก็จะเป็นปลากรอบรมควันที่ได้รับความนิยมอยู่สูงนะครับทำเยอะเลยทีเดียวเชียวเริ่มต้นเนี่ยเราเอาหอมแดงแล้วก็กระเทียมลงไปผัดก่อนครับก็คือให้มันโดนความร้อนเพื่อที่จะให้มันเกิดความไหม้นิดหน่อยแล้วก็ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแห้งครับเอาไปผัดให้เกิดความหอมความไหม้เล็กน้อยขึ้นมาเหมือนกันเพื่อที่ตอนหลังเนี่ยมันจะแกะได้ง่ายขึ้นครับจากนั้นเราตั้งน้ำครับแล้วเราก็ใส่ตะไคร้เข้าไปแล้วก็อันนี้คือกระเทียมเมื่อกี้ที่ปอกเปลือกนะมีความไหม้มีความหอมเล็กน้อยหอมแดงเมื่อสักครู่นี้ที่เอาไปคั่วครับปลาสวายที่แกะแล้วใส่ตามลงไปจังหวะนี้กลิ่นชัดเลยความหอมตอนที่ปลาสวายโดนกับน้ำร้อนครับค่อยๆระเหยกลายเป็นไอขึ้นมาทำให้เราเนี่ยได้กลิ่นไปด้วยเราต้มจนมันเดือดเลยนะครับแล้วค่อยๆช้อนฟองออกจากนั้นเราก็ใส่ตะไคร้ซอยลงไปครับใส่ตะไคร้ซอยเสร็จแล้วอันนี้คือข่าซอยครับเพิ่มความหอมแบบสมุนไพรเข้าไปด้วยตัดกับความหอมของปลาลมควันจังหวะนี้คนให้เข้ากันครับแล้วก็ปล่อยให้มันเดือดอีกสักทีนึงเริ่มปรุงรสครับใส่น้ำปลาอันนี้จริงๆแล้วแต่ความชอบนะครับใส่น้ำปลาน้ำมะขามเปียกเพื่อความเปรี้ยวแบบไทยๆที่มันไม่ใช่แบบมะนาวอันนี้คือเห็ดฟางหรือถ้าเกิดว่ามีเห็ดอื่นก็ใส่ได้เหมือนกันตบท้ายด้วยพริกที่เราคั่วไปตอนแรกครับเน้นย้ำความหอมแล้วก็ความเป็นรสชาติกรอบเล็กน้อยของพริกเวลากินจะได้มีรสสัมผัสที่หลากหลายครับแล้วก็เพิ่มมะนาวสุดท้ายคือความสดชื่นนะมะขามเปียกเปรี้ยวอีกแบบมะนาวเปรี้ยวอีกแบบนะครับอีกหนึ่งหอมครับใส่เข้าไปก็คือผักชีใบเลื่อยซอยได้มาแล้วเมนูนี้ครับต้มโคลง
ที่ใช้ปลารมควันที่เราดูกันมาทั้งรายการเนี่ยตอนนี้กลายเป็นเมนูอาหารแล้วเวลากินก็จะมีความหอมชัดเจนของทั้งกลิ่นควันปลาและกลิ่นสมุนไพรเมนูต่อมาครับลองเปลี่ยนมาเป็นปลาช่อนบ้างไหมกับเมนูแกงเลียงปลาช่อนรมควันปลาช่อนรมควันไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแกงเลียงคือเข้าจัดๆครับเราเอาพริกไทยขาวกระชายพริกแล้วก็หอมแดงครับตำให้เข้ากันจากนั้นเราใส่เนื้อปลาที่เราฉีกแล้วลงไปด้วยตำให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งใส่กะปินี่เพิ่มความเป็นอูมามิเข้าไปแล้วเอาเครื่องตำที่เราทำสำเร็จแล้วลงไปอยู่ในน้ำต้มครับใส่ปลาเข้าไปจังหวะนี้หอมมากของปลาเหมือนเดิมเลยก็คือปลากับน้ำเดือดเจอกันยังไงเสียก็ต้องหอมอยู่แล้วครับเครื่องปรุงใส่เข้าไปใส่เกลือใส่น้ำปลาครับแล้วอันนี้ก็คือฟักทองนั่นเองความหวานของฟักทองครับกับปริมาณของบวบจะช่วยเติมเต็มให้จานเนี้ยมันอิ่มหนำสำราญมากยิ่งขึ้นคือไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้ใช้ความหวานจากตัวฟักทองเอานี่อันนี้คือข้าวโพดอ่อนครับจริงๆแล้วทุกผักที่ใส่ลงไปอย่างอันนี้เห็ดฟางเป็นทางเลือกหมดเลยนะครับเราอยากจะมีผักอะไรใกล้ตัวแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ใส่ใบแมงลักเข้าไปเพื่อความหอมตอนสุดท้ายอีกแล้วหอมบวกหอมบวกหอมอีกแล้วแต่ละอย่างเนี่ยอาหารเนี่ยเสน่ห์ของมันไม่ใช่แค่รสชาติอย่างเดียวนะครับมันยังเป็นเรื่องของการที่เรารับกลิ่นของมันด้วยอันนี้ทุกคนรู้ดีกันอยู่แล้วปลาลมควันหอมแบบควันครับสมุนไพรหอมแบบสมุนไพรรวมกันลงตัวครับและนี่คือแกงเลียงที่ได้รับอิทธิพลความหอมจากโปรตีนของปลารมควันที่เป็นปลาช่อนแบบเต็มๆครับอยากทำเมนูยำไหมยำปลาเนื้ออ่อนรมควันสิ่งที่ต่างก็คือว่ายังไม่ต้องแกะเนื้อปลาครับเอาไปทอดก่อนรูดออกจากไม้ปลาเนื้ออ่อนเนี่ยตัวมันไม่ค่อยใหญ่ครับเราสามารถทอดรวมกันได้เลยแล้วก็แกะออกมาแบบนี้มันก็จะมีความกรอบความหอมตั้งแต่ขั้นตอนนี้เลยจากนั้นเรายำครับมะนาวใส่น้ำปลาใส่น้ำตาลใส่พริกจะพริกแดงพริกเขียวแล้วแต่ที่เรามีครับจริงๆไม่ได้จำกัดขนาดนั้นแล้วก็ตะไคร้ซอยหอมแดงซอยหรือจะใช้หอมแขกก็ได้เมื่อกี้ที่เห็นคือมะพร้าวคั่วนะครับใส่ถั่วเข้าไปมะพร้าวคั่วเนี่ยเป็นอีกหนึ่งความหอมที่แบบเข้ากันได้ดีกับปลารมควันมากๆเลยนะครับเราใส่ปลาเนื้ออ่อนแล้วก็คลุกเห็นไหมเฮ้ยเมนูนี้มีความง่ายทำเสร็จเร็วคลุกไปคลุกมาได้ปลาเนื้ออ่อนนี่มันคือยำปลาเนื้ออ่อนโบราณใส่มะพร้าวขูดคั่วที่อยากให้ทุกคนลองทำกินที่บ้านดูครับนั่นแหละมันเริ่มมาจากเตาเล็กๆเกิดจากการถนอมอาหารไว้ทำไว้กินเองอย่างเงี้ยค่ะกิจการใหญ่ขึ้นก็เลยเริ่มทำแบบทำขายอะไรเงี้ยเพราะว่ามีแม่น้ำบางทีเขาหาปลามาเขาก็มาทำถนอมอาหารไว้กินเองแต่พอมีปลามากขึ้นก็ทำขายก็เลยเริ่มใหญ่ขึ้นภายใต้ปลาสีเหลืองทองสวยงามนี้ครับคือผลลัพธ์ของความอดทนและความเข้าใจในธรรมชาติครับเวลา3 วัน 3 คืนที่เปลวไฟและก็ควันได้ทำหน้าที่เจรไนครับเปลี่ยนปลาจากสายน้ำกลายเป็นงานศิลปะจากไฟที่กินได้ครับเปลี่ยนการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดในอดีตให้กลายเป็นสุนทรียะแห่งรสชาติในยุคปัจจุบันวันนี้เราได้พิสูจน์แล้วครับว่าวิทยาศาสตร์ไม่ได้อยู่แค่ในห้องทดลองแต่อยู่ในกาบมะพร้าวอยู่ในไอควันอยู่ในเปลวไฟอยู่ใน2 มือของพี่ป้าน้าอาชาวอยุธยาที่รู้วิธีการหยุดเวลาและเก็บรักษาความอร่อยนี้ไว้ให้ข้ามผ่านฤดูกาลและนี่คือหัวใจของแดนกินดองครับเวลาอีกหนึ่งในเครื่องปรุงที่วิเศษที่สุดเพื่อให้รสชาติแห่งความสุขนี้อยู่คู่ครัวไทยไปอีกเนิ่นนานครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องครับพี่ป้าแม่ทุกคนเลยที่ถ่ายทอดความรู้นี้มาให้กับเราและขอบคุณคนดูที่ร่วมเดินทางฝ่าดงควันมาด้วยกันในวันนี้ครับและพบกันใหม่กับแดนกินดองในตอนหน้าสวัสดีครับ